สวัสดีครับผมซีแบงบูเลตคลิปนี้ผมจะพาไปชมรางวัลจากความทรงจำบอสทั้ง15กันนะครับผมขอขอบคุณทุกกำลังใจที่สนับสนุนนะครับหากคลิปของผมมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับขอบคุณครับจุดลับของรางวัลจากความทรงจำบอสจะอยู่ที่โต๊ะกลมนะครับให้เราคุยกับเอเนียหญิงร่างทรงองคุลีตรงนี้ครับให้เรากดเลือกรับพลังจากความทรงจำครับเราสามารถเลือกรับรางวัลจากความทรงจำบอสได้1อย่างจาก2ชิ้นนะครับและสามารถเลือกซื้อเครื่องรางป้องกันวีรชนได้จากบอสแต่ละตัวที่เราปราบด้วยนะครับอันที่1ความทรงจำของ100กิ่งเราจะได้มาจากการปราบบอสก็อตติก100กิ่งที่ปราสาทสตอร์มวิลนะครับความทรงจำของก็อตติก100กิ่งที่สลักบนพฤกษาทองชายผู้อ่อนแอแสวงหาพลังจากการต่อกิ่งอันน่าสะพรึงเหล่าทหารเอ๋ยสักวันของเราจะกลับไปพร้อมเพรียงสู่มาตุภูมิที่คู่เคียงณเชิงพฤกษาทองอันแรกขวานราชาก็อตติกขวานใหญ่ของก็อตติก100กิ่งขวานศึกทองคำสลักรูปอสูรเป็นสัญลักษณ์พลังของต้นตระกูลแห่งทองก็อตฟรีราชาองค์แรกแห่งเอลเดนริอ่านทำตัวเสมอท่านข้านี่แหละเจ้าแห่งทองทักษะต่อสู้เฉพาะจงคุกเข่าเสียบขวานราชาลงพื้นอย่างต่อเนื่องสั่นสะเทือนพื้นดิน2 ครั้งพร้อมปล่อยคลื่นกระแทกกดปุ่มเพิ่มเพื่อสั่นสะเทือนพื้นแผ่นดินอย่างรุนแรงอีกครั้งอันที่200กิ่งมังกรฟ้าศีรษะมังกรบินที่ต่อกิ่งเข้ากับแขนซ้ายของก็อตติกพลังที่ยังหลงเหลือก่อตัวเป็นรูปร่างทำให้แขนของผู้สวมใส่แปรเปลี่ยนเป็นมังกรน้อยมันฝังเขี้ยวมังกรคมกริบไม่สามารถถือ2 มือได้ทักษะต่อสู้เฉพาะจงดูซะให้เต็มตามอบชีวิตชั่วคราวแก่มังกรจิ๋วให้มันทะยานขึ้นฟ้าปล่อยเพลิงมังกรเป็นวงกว้างที่ด้านหน้าอันที่2ความทรงจำของราชินีจันเพนความทรงจำของเรนาล่าราชินีจันเพนที่สลักบนพฤกษาทองเมื่อครั้งวัยเยาว์เรนาล่าเป็นวีรชนผู้โดดเด่นใช้คาถาจันทาชนะใจวิทยาลัยจนได้เป็นผู้นำบัญชาเหล่าอัศวินหินจลัดทำให้คาเรียกลายเป็นราชวงศ์อันแรกคาถาราชาแห่งคาเรียคาถาราชาคาถาของเรนาล่าราชินีจันเพนหินจลัดบนนั้นถูกขนานนามว่าครามคาเรียเสริมพลังคาถาจันเพนผู้มีความรู้ขั้นสูงสุดเท่านั้นถึงจะได้รับอนุญาตให้ใช้เป็นคาถาหินจลัดขั้นสูงสุดทักษะต่อสู้เฉพาะหมุนวนรวมพลังเวทใส่หินจลัดส่งคาถาราชาให้ลอยไปด้านหน้าและหมุนวนด้วยความเร็วสูงโจมตีพลังเวทต่อเนื่องใส่
อันที่2คาถาจันเพนเลนาล่าคาถาซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของราชินีคาเลียเรียกจันเพนให้มุ่งหน้าเข้าหาศัตรูจันเพนจะสลายทุกคาถาที่สัมผัสและลดอัตราความเสียหายของพลังเวทของผู้ที่สัมผัสโดนชั่วคราวราชินีเลนาล่าได้พบกับจันทรางามในวัยเยาว์และในเวลาต่อมาวิทยาลัยก็หลงไหลเสน่ห์นั้นอันที่3ความทรงจำของพิฆาตดาวเราจะได้มาจากการปราบบอสลาดานที่ปราสาทราชสีแดงนะครับความทรงจำของลาดานผู้พิฆาตดาวที่สลักบนพฤกษาทองแม่ทัพราชสีแดงเคยเป็นผู้ใช้แรงโน้มถ่วงเมื่อครั้งเยาว์วัยลาดานร่ำเรียนทักษะนั้นที่เซเลียเพื่อให้ได้อยู่เคียงข้างอาชาราอันแรกดาบใหญ่พิฆาตดาวดาบใหญ่ทำจากโลหะดำของแม่ทัพราดานดาบคู่ประทับประดับด้วยแผงคอราชสีแดงเป็นที่รู้จักในตำนานพิฆาตดาวของราดานสมัยหนุ่มว่ากันว่าตราแรงโน้มถ่วงถูกสลักเวลานั้นทักษะต่อสู้เฉพาะเรียกดวงดาราประสานดาบคู่ปู่คำรามขึ้นฟ้าดึงศัตรูเข้าหาตัวด้วยคลื่นแรงโน้มถ่วงกดปุ่มเพิ่มเพื่อใช้ดาบพุ่มแรงโน้มถ่วงฟาดอันที่2ธนูใหญ่สิงโตธนูใหญ่ทำจากเหล็กทมิฬที่แม่ทัพลาดานเคยใช้อาวุธประดับด้วยแผงคอราชสีแดงสถิตพลังแรงโน้มถ่วงพิฆาตดาวใช้คู่กับหอกลาดานจึงเป็นอาวุธของวีรชนโดยแท้ทักษะต่อสู้เฉพาะผ่าฝนของลาดานถือธนูย่อตัวต่ำลงตั้งท่าเตรียมปล่อยลูกธนูจำนวนมากขึ้นฟ้าพร้อมกันโปรยปลายใส่ศัตรูดังหาฝนอันที่4ความทรงจำของราชาผู้ลบหลู่เราจะได้มาจากการปราบบอสไลคานนะครับที่คฤหาสน์ภูผาเพลิงครับความทรงจำของไลคานราชาผู้ลบหลู่ที่สลักบนพฤกษาทองมีชีวิตกลืนกินและเติบโตชั่วนิรันดร์ไลคานจึงเป็นมหาอสรพิษข้ารู้เส้นทางแห่งผู้ลบหลู่สูงชันและห่างไกลจะก้าวเดินได้อย่างไรหากชิงชังบาปกรรมอันแรกดาบศักดิ์สิทธิ์หยามเหยียดดาบศักดิ์สิทธิ์ของไลคานราชาผู้ลบหลู่ซากศพของวีรชนนับไม่ถ้วนที่ถูกเขากลืนกินบิดตัวดีดดิ้นอยู่บนผิวดาบบัดนี้พวกเขาคือครอบครัวร่วมสายเลือดฟื้นฟู HP เมื่อปราบศัตรูได้ทักษะต่อสู้เฉพาะเพลิงช่วงชิงชูดาบศักดิ์สิทธิ์จุดเพลิงลบหลู่แล้วปล่อยออกไปด้านหน้าอย่างแรงเพลิงจะช่วงชิงเลือดมา อ
อันที่2วิญญาณอาฆาตของไรคานพลังชวนสะพรึงของไรคานราชาผู้ลบหลู่ปล่อยวิญญาณอาฆาตมอดไหม้ซึ่งจะระเบิดตามทางที่ลอยผ่านอย่างต่อเนื่องหลังผ่านไปสักครู่วิญญาณอาฆาตตายโหงของเหล่าวีรชนพวกเขาเข้าเฝ้าพระราชาและโดนเขมือบเป็นการต้อนรับกลายเป็นครอบครัวเดียวกับราชาในท้องอสรพิษอันที่5ความทรงจำของราชาต้องสาบเราจะได้มาจากการปราบบอสมอร์กอสที่นครหลวงเลนเดลนะครับความทรงจำของมอร์กอสราชันต้องสาบแม้จะถือกำเนิดในฐานะเด็กต้องสาบไร้พรมอร์กอสก็ยังคงมุ่งมั่นจะเป็นผู้พิทักษ์พฤกษาทองมิได้รักเพราะได้รับความรักเขาก็แค่รักเพียงเท่านั้นอันแรกดาบต้องสาบมอร์กอสดาบคมบิดเบี้ยวสีผิดเพี้ยนพิสดารอาวุธของมอร์กอสราชันต้องสาบดาบนั้นเป็นเลือดต้องสาบแปรสภาพเขาจึงชิงชังและผนึกมันไว้ทักษะต่อสู้เฉพาะโลหิตต้องสาบฟาดฟันก้าวจากท่าเตรียมพร้อมแล้วฟันเสยลงมาชั่วอึดใจประกายโลหิตจะทำให้เกิดระเบิดเพลิงหลังจากนั้นเล็กน้อยและยังกดปุ่มเพื่อโจมตีเพิ่มได้อันที่2ทารกต้องสาบแห่งราชวงศ์รูปปั้นทารกที่ต้องสาบแต่กำเนิดในราชวงศ์พฤกษาทองปล่อยวิญญาณต้องสาบตามติดจำนวนมากโดยใช้ FP ทารกต้องสาบในราชวงศ์ไม่ถูกตัดเขาแต่จะถูกซ่อนเลนนำไปทิ้งใต้ดินไม่ให้ผู้ใดเห็นถูกจองจำตลอดกาลรูปปั้นเพื่อระลึกถึงถูกสร้างขึ้นอย่างลับๆอันที่6ความทรงจำของราชาโลหิตความทรงจำของม็อกราชาโลหิตที่สลักบนพฤกษาทองให้มิเคล่าเป็นเทพตนเป็นราชาผู้เป็นคู่ครองเพื่อการนั้นจึงร่วมกันแบ่งปันห้องบรรทมโลหิตทว่ามนุษย์เทพผู้ยาววัยกลับไม่สนองสิ่งใดอันแรกหอกศักดิ์สิทธิ์ม็อกวินหอกสามง่ามของม็อกราชาโลหิตหอกศักดิ์สิทธิ์ที่อาจเรียกได้ว่าสัญลักษณ์ของราชวงศ์ใหม่มอบพลังให้แก่เลือดต้องสาบและยังเป็นเครื่องมือพิ
ธีสำหรับสื่อสารกับอุตรเทพมารดาสัจธรรมผู้ซึ่งปรารถนาบาดแผลทักษะต่อสู้เฉพาะพิธีรับเลือดชูหอกศักดิ์สิทธิ์ทิ่มแทงกายมารดาไร้ร่างแทงได้ถึง3ครั้งทุกครั้งที่แทงจะเกิดระเบิดโลหิตหอกศักดิ์สิทธิ์จะหุ้มด้วยเพลิงโลหิตต่อไปอีกสักพักอันที่2มนตราศาสตร์โลหิตมนตราศักดิ์สิทธิ์ของม็อกราชาโลหิตสอดแขนเข้าไปในกายมารดาไร้ร่างสาดเพลิงโลหิตไปด้านหน้าให้ลุกไหม้สามารถใช้ได้ต่อเนื่องโดยไม่ต้องหยุดเดินเมื่อพบมารดาแห่งสัจธรรมผู้ปรารถนาบาดแผลณใต้พิภพเลือดต้องสาบของม็อกก็ลุกเป็นเพลิงและเขาก็รักใคร่สิ่งโสโมมที่ถือเกิดใต้ผืนดินอันที่7ความทรงจำของราชาแห่งพูดบรรพบุรุษเราจะได้มาจากการปราบบอสราชาพูดบรรพบุรุษที่ป่าพูดบรรพบุรุษครับความทรงจำของราชาแห่งพูดบรรพบุรุษที่สลักบนพฤกษาทองพูดบรรพบุรุษคือพลังพิศวงที่อยู่นอกเหนือพฤกษาทองชีวิตแตกหน่อมรณะชีวิตแตกหน่อจากชีวาชีวิตเป็นเช่นนั้นเองอันแรกเขาใหญ่ทรงปีกเขาใหญ่ทรงปีกที่ถูกใช้เป็นอาวุธบูชาวิญญาณหนึ่งในเขาวิเศษสถิตพลังแกร่งกล้าของพูดบรรพบุรุษเป็นทั้งปีกของผู้ส่งสารแห่งลัทธิบูชาพูดบรรพบุรุษและเขาเกี่ยวฆ่าชีวิตที่ไร้หน่อผลิบานทักษะต่อสู้เฉพาะเรียกหาคำสาปพูดชูปีกจอมเขายักษ์อัญเชิญคำสาปพูดลดพลังป้องกันของศัตรูโดยรอบชั่วคราว
อันที่2เครื่องรางเขาพูดบรรพบุรุษคัดมาจากเขาของราชาพูดบรรพบุรุษฟื้นฟู FP เมื่อปราบศัตรูได้ใช้เขาของราชาผู้ล้มตายเป็นแปลงเพาะหน่ออ่อนมากมายผลิบานเปล่งแสงสว่างชีวิตแตกหน่อจากมรณะรับพลังจากมรณะอันที่8ความทรงจำของทายาทผู้ถูกทิ้งแห่งนินการเราจะได้มาจากการปราบบอสแอสเทลโดยการทำเควสของแลนนี่นะครับความทรงจำของแอสเทลทายาทผู้ถูกทิ้งแห่งนินการที่สลักบนพฤกษาทองดวงดาราพิกลพิการถือกำเนิดในอนันตการอับแสงณฟ้าโพ้นอันห่างไกลครั้งหนึ่งเคยทำลายนครนิรันดรเป็นดาวตกประสงค์ร้ายช่วงชิงฟากฟ้ามาจากพวกเขาอันแรกลูกตุ้มดวงดาราเด็กสาบลูกตุ้มพลังโจมตีเวทพลังที่ได้จากความทรงจำของแอสเทลสะเก็ดดาวตกที่หลากหลายสีเรียงรายก่อเป็นร่างทายาทผู้ถูกทิ้งแห่งนินการทักษะต่อสู้เมฆดารารวมพลังเวทใส่ละอองดาวเด็กต้องสาบโจมตีกวาดพร้อมสร้างเมฆดาราอนันตการเมฆดาราจะระเบิดไปแล้วหายไปในชั่วพริบตาอันที่2เท่าสงครามคลื่นอนันตการทักษะต่อสู้คลื่นอนันตการปักอาวุธลงพื้นสร้างคลื่นอนันตการขึ้นรอบตัว3รอบสามารถโจมตีหนักต่อด้วยท่าหมุนตัวกวาดได้ใช้กับอาวุธประเภทขวานใหญ่ค้อนใหญ่หอกใหญ่และอาวุธขนาดยักษ์อันที่9ความทรงจำของมังกรมรณะเราจะได้มาจากการปราบมังกรมรณะโฟติซัสนะครับที่ก้นบึงรากฝั่งลึกความทรงจำของมังกรมรณะโฟติซัสที่สลักบนพฤกษาทองหลังก็อดวินองค์ชายสีทองกลายเป็นองค์ชายมรณะมังกรโบราณยังคงสู้ต่อกับมรณะในร่างของสหายผู้นั้นมันไม่ชนะศึกมีแต่จะถูกกัดกินเท่านั้นอันแรกมนตราโจมตีสายฟ้ามรณะมนตราที่ใช้พลังอันถูกกลืนกินโดยมรณะของมังกรโบราณโฟติซัสเรียกสายฟ้าฟาดมรณะรุนแรงใส่รอบข้างมีผลทำให้ติดสถานะมรณะหากช้าจะทำให้สายฟ้าฟาดได้นานขึ้นเป็นสายฟ้าสีทองที่ก็อดวินสหายของมังกรโบราณเคยใช้อันที่2มนตราหอกสายฟ้าโฟติซัสมนตราที่ใช้พลังของมังกรโบราณโฟติซัสเรียกหอกสายฟ้าแดง2เล่มทิ่มแทงต่อเนื่องจากกลางอากาศหอกสายฟ้าจะระเบิดฟาดสายฟ้าใส่รอบข้างสายฟ้าแฝดสีแดงคือสัญลักษณ์ของมังกรโบราณผู้ได้ชื่อว่าศิลาสุดแกร่งในสงครามมังกรโบราณ
อันที่10ความทรงจำของยักษ์เพลิงเราจะได้มาจากการปราบบอสยักษ์เพลิงที่โซนหิมะฝั่งทางด้านขวานะครับความทรงจำของยักษ์เพลิงที่สลักบนพฤกษาทองยักษ์เพลิงคือผู้รอดชีวิตจากสงครามยักษ์เมื่อรู้ว่าเพลิงในเตาไม่มีวันมอดดับราชินีมาริกาก็ได้รำคำสาปตราประทับเจ้ายักษ์ตัวน้อยเอ๋ยจงใช้ชีวิตในฐานะผู้อารักขาเพลิงไปชั่วนิรันดร์เถิดอันแรกเปียแดงของยักษ์แส้หนาถักจากเส้นผมสีแดงลุกโชนยักษ์ทุกตนมีผมสีแดงที่ราดากรสิ้นหวังกับผมสีแดงของตนอาจเกิดจากคำสาปของยักษ์ทักษะต่อสู้เฉพาะเพลิงไล่รำจุดเพลิงยักษ์บนเส้นผมสีแดงเหวี่ยงไปเป็นวงกว้างอย่างต่อเนื่องราวกับสายน้ำไหลอันที่2มนตราไฟเอ๋ยจงผลาญให้มอดหนึ่งในมนตราที่ใช้พลังของยักษ์เพลิงโดยตรงจุดเสาเพลิงหลายต้นต่อเนื่องรอบตัวเองหากชาร์จเสาไฟจะเพิ่มจำนวนยักษ์เพลิงยืมพลังของเทพมารแต่ก็ยังพ่ายแพ้เป็นจุดสิ้นสุดของคำสาปอันโดดเดี่ยวที่ต้องใช้ชีวิตในฐานะผู้อารักขาเพลิงไปชั่วนิรันดรอันที่11ความทรงจำของดาบทมิฬเราจะได้มาจากการปราบบอสมาริเกดาบทมิฬนะครับที่ฟาลุมอสุราพังทลายความทรงจำของมาริเกดาบทมิฬที่สลักบนพฤกษาทองมาริเกเป็นอสูรเงาตามตัวที่มอบแก่มนุษย์เทพมาริการ้องขอผนึกมรณะแห่งโชคชะตาจากเงาตามตัวและหักหลังมันในภายหลังอันแรกดาบทมิฬมาริเกเปลือกอันยิ่งใหญ่ของดาบทมิฬแห่งมาริเกสถิตมรณะแห่งโชคชะตาในคืนปฏิบัติการหลังมรณะส่วนหนึ่งถูกช่วงชิงไปมาริเกได้ผนึกดาบนี้ไว้ในตนเพื่อไม่ให้ผู้ใดช่วงชิงมรณะได้เป็นครั้งที่2ทักษะต่อสู้เฉพาะมรณะแห่งโชคชะตาปลดปล่อยมรณะแห่งโชคชะตาเศษซากของมันเสียบดาบใหญ่ลงพื้นสร้างคมดาบอนันต์สร้างความเสียหายพร้อมกับลด HP สูงสุดลด HP ต่อเนื่องทีละนิดเป็นระยะเวลาสั้นๆอันที่2มนตราดาบทมิฬพลังที่ได้จากความทรงจำของมาริเกเสกเงามายาดาบทมิฬกระโจนไปข้างหน้าหมุนตัวฟันปล่อยคลื่นแสงโจมตีเพิ่มได้1ครั้งดาบซึ่งเคยสถิตมรณะแห่งโชคชะตาจะสร้างความเสียหายพร้อมลด HP สูงสุดและลด HP ต่อเนื่องทีละนิดเป็นระยะเวลาสั้นๆ
อันที่12ความทรงจำของเทพธิดาเสื่อมสลายเราจะได้มาจากการปราบบอสมาเลเนียที่พฤกษาศักดิ์สิทธิ์ของมิเคล่านะครับความทรงจำของมาเลเนียเทพธิดาแห่งความเสื่อมสลายที่สลักไว้บนพฤกษาทองมิเคล่าและมาเลเนียเป็นบุตรของเทพเจ้าเพียงหนึ่งเดียวแม้ทั้งสองจะเป็นมนุษย์เทพทว่าชีวิตกลับเปราะบางด้านหนึ่งเยาว์วัยชั่วนิรันดร์อีกด้านหนึ่งสถิตความเสื่อมสลายอันแรกดาบมือเทียมมาเลเนียอาวุธที่ติดอยู่กับมือเทียมของมาเลเนียดาบที่ถูกปลุกเสกจะไม่มีวันเสื่อมสลายมือเทียมศึกของมาเลเนียคือสัญลักษณ์ของความไร้พ่ายผู้คนเล่าขานกันว่าเห็นปีกกลางจากดาบที่ชูขึ้นนั้นปีกแห่งเจตจำนงแรงกล้าไม่รู้จักพ่ายทักษะต่อสู้เฉพาะปักษาวารีไล่ลำกระโดดขาเดียวดั่งปักษาวารีต่อไปยังการฟันต่อเนื่องด้วยความเร็วสูงกดปุ่มเพื่อเพิ่มการโจมตีได้มากสุด2รอบอันที่2มนตราเอโอเนียสีแดงทักษะของมาเลเนียเทพธิดาแห่งความเสื่อมสลายให้ดอกไม้ช่อใหญ่ผลิบานระเบิดความเสื่อมสลายสีแดงทุกครั้งที่ดอกไม้แดงบานมาเลเนียจะเสื่อมสลายดอกนั้นบาน2ครั้งแล้วเมื่อถึงครั้งที่3นางจักได้เป็นเทพธิดาแน่นอนอันที่13ความทรงจำของราชามังกรเราจะได้มาจากการปราบราชามังกรพราซิดูซักที่ฟาลุมอสุราพังทลายครับความทรงจำของราชามังกรพราซิดูซักที่สลักบนพฤกษาทองราชามังกรผู้ประทับในใจกลางวายุณมิติของเวลาว่ากันว่าเป็นราชาแห่งเอลเดนในยุคก่อนพฤกษาทองทว่าเทพเจ้ากลับจากหายราชาจึงเฝ้ารอการหวนคืนอันแรกดาบศิลาราชามังกรดาบแทงทำจากศิลาสถิตสายฟ้ายุคแรกเริ่มเศษเสี้ยวพลังราชามังกรที่ได้จากความทรงจำจะปลดปล่อยพลังรุนแรงเหลือล้นกับเหล่าทายาทมังกรตัวกระจ้อยร่อยไปชั่วนิรันดร์ทักษะต่อสู้เขาเมธาอัศนีทำให้ร่างกายของตนกลายเป็นเมฆสายฟ้าสีแดงชั่วคราวลอยขึ้นกลางอากาศแทงด้วยดาบพุ่มสายฟ้ากดค้างเพื่อเพิ่มระยะในการลอยตัวกลางอากาศ อันที่2มนตราพาซิดูซักที่ล่มสลายพลังที่ได้จากความทรงจำของราชามังกรพาซิดูซักกลายร่างเป็นราชามังกรพ่นปราณสีทองจากกลางอากาศสามารถใช้ขณะกระโดดได้นั่นคือท่าทีก่อนสิ้นลมหายใจของราชามังกรผู้เคยอาศัยอยู่ณมิติเวลาชั่
ชั่วนิรันดร์อันที่14ความทรงจำของโฮรานลูนเราจะได้มาจากการปราบบอสโฮรานลูนที่ทุลีนครหลวงเลนเดลนะครับความทรงจำของโฮรานลูนยอดนักรบที่สลักบนพฤกษาทองก็อตฟรีราชาองค์แรกแห่งเอลเดนเคยถูกช่วงชิงพรกลายเป็นผู้มัวหมองจึงพาบรรดาผู้ร่วมชะตาออกจากดินแดนมัชชิมามหาญาตราของผู้มัวหมองในท้ายที่สุดเขาได้ละทิ้งความเป็นราชาหวนกลับไปเป็นนักรบธรรมดาอันแรกขวานราชาก็อตฟรีอาวุธของก็อตฟรีราชาแห่งเอลเดนเสียหายบางส่วนจากการนำทัพผู้มัวหมองสู่สงครามมหาญาตราเป็นคำสาบานที่ก็อตฟรีให้ไว้ในฐานะราชาอาวุธที่ภายหลังกลายเป็นตราสัญลักษณ์แห่งเผ่าทองครั้งหนึ่งพลังเช่นนี้เองที่ทำให้ราชาเป็นราชาทักษะต่อสู้เฉพาะเสียงคำรามราชันส่งเสียงคำรามเพิ่มพลังโจมตีคลื่นกระแทกจากการกระทืบพื้นไม่สามารถป้องกันได้ระหว่างใช้งานการโจมตีหนักจะกลายเป็นพุ่งเข้าฟันอันที่2เท่าสงครามพระสุธากัปนาถของโฮรานลูนทักษะต่อสู้พระสุธากัปนาถของโฮรานลูนกางแขนออกฟาดพื้นสั่นสะเทือนพื้นดินอย่างรุนแรงพร้อมปล่อยคลื่นกระแทกกดปุ่มเพิ่มเพื่อฟาดพื้นอีกรอบใช้กับอาวุธโจมตีระยะประชิดทุกชนิดอันที่15ความทรงจำของเอลเดนเราจะได้มาจากการปราบบอสอสูรแห่งเอลเดนนะครับความทรงจำของอสูรแห่งเอลเดนที่สลักบนพฤกษาทองวงวานอสูรแห่งพระมหาประสงค์เคยเป็นร่างจุติของมโนทัศน์แห่งบัญญัติอันแรกดาบตกท่อเทพเจ้าดาบที่ถือกำเนิดจากซากศพเทพผู้ควรจะเป็นอมตะชั่วนิรันดร์ผู้คนต่างตีความไปต่างๆนานาทั้งบาปมหันต์ภัยวิบัติจุดสิ้นสุดของยุคสมัยหรือจุดเริ่มต้นใหม่ทักษะต่อสู้เฉพาะคลื่นทองสถิตทองเมื่อครั้งอดีตในตัวดาบแล้วโจมตีคลื่นสีทองแผ่กว้างที่ด้านหน้าเป็นลูกพัดกวาดศัตรูทั้งหมด
ที่ 2คาถาศึกแห่งมาริกาคาถาหินที่ถูกสร้างณแดนผู้วิเศษนอกแดนมัชชิมาอาวุธที่ราชินีมาริกาใช้ทำลายวงแหวนเอลเดนและลาดากรใช้เพื่อซ่อมแซมเสียหายบางส่วนด้วยแรงกระแทกตอนวงแหวนแตกสลายมีเศษรูนปักเข้าไปทักษะต่อสู้เฉพาะพิฆาตทองกระโดดตัวลอยสถิตแสงสว่างในเศษรูนแล้วทุบจุดแรงเกิดจากกลางอากาศเป็นการทุบเยี่ยงวีรชนลาดากร